ตอนนี้เราลงบันไดเลื่อนเที่ยวมาเรื่อยๆนะครับของห้างซีเวลนะครับตอนนี้มาเรียกว่าจะเป็นชั้นใต้ดินก็คงจะได้นะครับและนี่ก็เป็นภายใต้น้ำตกที่เราเห็นอยู่ข้างบนส่วนข้างล่างมันเป็นแบบนี้นะครับเป็นท่อกระจกก็จะเห็นสายน้ำที่สวยแปลกตาดีเหมือนกันลงไปถึงอีกชั้นหนึ่งข้างล่างก็จะมีคนเข้าไปถ่ายรูปกันเยอะแล้วครับเพราะว่ามันแปลกดีครับจะหาฉากหลังแบบนี้ได้ไม่ง่ายนะครับผมส่วนชั้นนี้ส่วนใหญ่เป็นอาหารและเครื่องดื่มจะว่าไปแล้วห้างนี้มีอาหารอยู่หลายชั้นเหมือนกันนะครับเต็มไปหมดเลยบรรยากาศดีทีเดียวผมก็จะไปหาร้านกาแฟสักร้านหนึ่งแล้วก็นั่งดริฟชิลๆก่อนที่จะจบการพาเที่ยวห้างซีเวลของคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ไปครับโฮชิโน่คอฟฟี่ก็เป็นร้านที่เราจะเลือกนั่งดื่มกาแฟชิลๆริมน้ำตกของห้างซีเวลครับเราเลือกมุมที่มันเจ๋งๆที่สุดไปเลยติดน้ำตกสวยมากสวยเป็นโนกาแฟครับมาแล้วครับคอฟฟี่ดริปโฮชิโน่คอฟฟี่ของเรานะครับกาแฟของเรามาแล้วรีบกินร้อนๆครับก็มีนมมาให้น่ารักเชียวครับที่สำคัญก็คือมันอยู่ข้างน้ำตกเดลินโจโอ้โหสุดยอดบรรยากาศจริงfor 6,000 plus. 6,000 1,000 points you. อ๋อ How much fucking $50 for 1 point?